สวัสดีครับอยู่กับพี่ตะหกล้อซิ่งนะครับพี่ตะแหนบหักครับไงกรุ๊บเลยครับทางเลยสนานงามครับนี่ล็อกกี้เดิมๆยังสวยครับล็อกกี้เดิมๆตาหวานครับรุ่นอมตะตายตัวมันลีลาไม่เข้าไปอยู่กับเสียศูนย์ทุนเยอะครับผู้บริหารใหญ่เขาแอบวิ่งอยู่นี่เป็นอาทิตย์แล้วครับเขาซุ่มครับเขาซุ่มน่าจะลอกนาครับพื้นที่มันสูงดูรอยตอฟางก็ไม่น่าจะค่อยได้ข้าวเท่าไหร่อันนี้รถเก็บได้ครับอันนี้รถวัดครับบางคนก็เรียกรถบริษัทถ้าจะให้ดีนะครับซื้อรถห้างครับดีที่สุดผมว่ามันทนที่สุดไม่ค่อยตุกจิกด้วยแล้วเครื่อง100 กว่าแรงครับแต่แรงกว่าเขาที่สุดครับแต่ข้อเสียมันก็ราคาน่าจะ2 เท่าของรถประกอบนอกนะครับรถต่ออู่ครึ่งต่อครึ่งครับแต่ของเสียตะก็น่าจะประมาณ700,000 กว่าบาทคันนี้น่าจะหัวคัสซีอยู่ที่1,400,000 1,500,000นะครับเป็นเรื่องทนเรื่องอะไรเนี่ยต้องเป็นรถห้างครับเพราะว่ามันใหม่หมดทุกจุดนะครับดีที่สุดครับดูตาน้อย175ก็มาครับมาอยู่นี่เองครับใส่เยอะเอาเรื่องนะครับใส่ดินทางที่เข้ามาเนี่ยปิกอัพเกือบเข้ามาไม่ได้ครับมันหลุมลึกครับแล้วก็ทรายเป็นผงเลยถ้าใครรอบเร็วหน่อยก็ระวังเรื่องแหนบด้วยครับเพราะว่ามันหยอดหลุมยากครับถ้ารถรอบเร็วแล้วก็รถหนักด้วยแถมฟืนนะครับถ้าแก่ดีไปอยู่ไหนก็มีแต่รถร่วมอยากอยู่ด้วยครับอันนี้เสียคลิปดูแลกิจการหมดทุกอย่างครับพ่อมีแค่หน้าที่ออกคำสั่งครับดูงานหางานส่วนคลิปก็บริหารงานครับทั้งกับข้าวทั้งน้ำมันทั้งดูแลแมคโครด้วยนี่นะคันนี้เปลี่ยนแผงใหม่แล้วครับเปลี่ยนแผงร้อนใหม่แล้วแผงแอร์ก็กิจการรวยล้นฟ้าก็ถ้าลูกไม่มาดูแลช่วยก็จบแล้วครับมันไม่มีอะไรแล้วครับแต่โชคดีเสียสุดอย่างหนึ่งครับลูกชายแกเด็กดีทั้ง2 คนเลยครับ
รู้จักช่วยงานไม่เกเรครับเหล้าบุหรี่เที่ยวไม่เอาครับทำงานครับบางคนรวยล้นฟ้าครับแต่ต้องมาตามแก้ปัญหาให้ลูกก่อนครับลูกไปทำงานแล้วก็หาเรื่องให้พ่อกับแม่ไปวันๆครับมีเยอะนะครับถือว่าบุญของเสียสุนครับมีลูกอย่างนี้เด็กบางคนมันเทียบดูบอลบอกว่าก็พ่อแม่เขามีถ้ามันมีมันก็ทำได้มันไม่ใช่หรอครับ ผมก็ไม่รู้ยังไงเขาเลี้ยงลูกไงนะครับทำไมลูกเขาแบบรู้จักทำงานตั้งแต่เด็กครับหลายคนถ้าพ่อแม่มีขนาดนี้นี่เกเรแล้วครับไม่ทำอะไรหรอกดูอย่างลูกบางคนนะครับคนดังระดับประเทศครับเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้านลูกนี่ติดน้ำแข็งอย่างกับคนบ้าครับพูดจาแทบจะไม่รู้เรื่องเลยครับเขาบอกยุคนี้แพงทุกอย่างครับน้ำมันแพงอาหารแพงเครื่องดื่มแพงภาษีแพงถูกอย่างเดียวครับยาครับยาถูกมากมันเยอะมันปรับไม่หมดครับแต่คิดนี่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะครับเนี่ยขนาดไปเที่ยวงานวันเกิดเพื่อนนี่ยังกลัวพ่อด่าเลยครับขนาดนั้นเลยเด็กดีมากนี่ถ้ารถเสียคริสนี่ย่นเท่ารถเสียเบียร์นะครับความแรงมันต้องพูดถึงครับถ้ากระบะสั้นแล้วก็ล้อหลังขยับไปหน้าอย่างสุดยอดเลยครับไม่ต้องถามเรื่องความแรงครับน่าจะสุดๆนะครับเพราะว่ารถหัวตอนเดียวมันเบากว่าหัวแคบอยู่แล้วครับความคล่องตัวนี่ยังไงรถห้างก็ล้อเฟืองท้ายมันได้แล้วครับทุกวันนี้ก็เห็นมีคนลงประกาศหาครับตามหารถห้างนี่งวดแพงนะครับ20,000 กว่านะครับDVD มันจัดไฟแนนซ์ได้เป็นล้านเลยครับล้านกว่านะแทบราคาเต็มเลยราคาไฟแนนซ์มันอะที่จัดอะก็ถ่ายให้ดูนะครับเล่านู่นเล่านี่ก็เดี๋ยวจะหาว่ารู้มากอีกก็ไม่ได้รู้มากหรอกครับแค่ทำอาชีพนี้แล้วก็เจอปัญหาหน้างานก็เล่าสู่ฟังครับไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรมากมายครับทำมา 7-8 ปีแล้วครับดูครับกระบะใหญ่มันก็จะเสียเปรียบช่วงนี้นะครับจะคิดต้องแบกเยอะกว่าเขานะครับถ้าแบกน้อยก็มันดูไม่งามนะครับว่ากระบะมันยาวดูครับแบกเยอะกว่าเขานะครับเนี่ยกระบะยาวเขาไม่ใช่จะ4 เมตรเลยครับของเขาก็3.5 เมตรครับถ้าเป็นงานเหมางานอะไรนี่สบายครับกระบะใหญ่ๆอันนี้ก็วิ่งไกลครับแต่ว่าทางมันไม่ค่อยขี้เหร่มากเท่าไหร่ครับขี้เหร่แต่ทางออกแค่นั้นเอง
เป็นหลุมลึกเลยถ้าแบกเยอะก็ห่วงแค่ยางกับแหนบเนี่ยครับตัวปัญหาเลยครับถ้ายางไม่ดีแบกเยอะๆนี่วิ่งไปร้อนๆนี่ระเบิดตุ้มเส้นหนึ่งก็ทำงานฟรีแล้วครับยังครับ มันดูเยอะครับแต่มันไม่เยอะครับเพราะว่ากระบะมันสั้นนี่ปิดท้ายแล้วครับกำลังดีครับใส่แค่นี้ครับสวยงามครับจบแล้วจานก็รอตามระเบียบครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ